ส่วนวันนี้ครับเป็นวันครบรอบ 15 ปีเหตุการณ์คลื่นสึนามิพัดถล่มเกาะพีพีนะครับมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นกว่า 722 คนแล้วก็สูญหาย 587 คนครับโดยจะมีการจัดงานรำลึกบริเวณประติมากรรมปลาใบริมเขื่อนเกาะพีพีนะครับอันนั้นเป็นยอดจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเฉพาะที่เกาะพีพีเท่านั้นนะคะแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายมากจริงๆซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีการถอดบทเรียนกันมาอย่างต่อเนื่องทีนี้เขาก็มีการจัดทำเป็นหอเตือนภัยสึนามิขึ้นมาหลายจุดด้วยกันแล้วก็มีการไปทดสอบสัญญาณกันจุดหนึ่งที่หอเตือนภัยที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะแต่พบว่ามันไม่ดังหลายจุดเลยไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็อ้างว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการซ่อมแซมค่ะนายชัยวุฒิพวงสุวรรณผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ค่ะทดสอบเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยสึนามิด้วยการเปิดเพลงชาติเขาจะทำแบบนี้ทุกวันพุธนะคะเวลาประมาณ 8:03 นาทีหรือหลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วปรากฏว่าผลการทดสอบเสียงเพลงชาติที่รับสัญญาณมาจากหอเตือนภัยพิบัติแห่งชาติปรากฏว่าเสียงสัญญาณเตือนภัยไม่ดังค่ะทำให้ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้ยินสัญญาณเตือนภัยทุกวันพุธเริ่มไม่มีความเชื่อมั่นในระบบเตือนภัยของรัฐบาลซึ่งนางสิริพรสุขยิ่งรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่บอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากทางเครือข่ายนะคะว่ามันมีจุดไหนที่สัญญาณไม่ดังบ้างซึ่งทราบว่าสาเหตุที่สัญญาณไม่ดังเนี่ยอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงซึ่งได้แจ้งไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติให้ซ่อมแซมแก้ไขแล้วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่ะครับทางด้านของนายอาหลีชานน้ำนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมคนรักทะเลจังหวัดกระบี่ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับที่หอเตือนภัยสึนามิไม่ดังซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าหากเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิขึ้นมาจริงๆจะทำให้เกิดผลกระทบเป็นจำนวนมากและการอ้างว่าจะมาซ่อมบำรุงก่อนวันครบรอบเหตุการณ์สึนามิถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะฮะแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวันครบรอบ 15 ปีโดยองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ก็จัดเตรียมสถานที่บริเวณประติมากรรมปลาใบริมเขื่อนเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เพื่อที่จะจัดการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและสูญหายจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิพัดถล่มเกาะพีพีเพื่อประกอบพิธีเรียบง่ายโดยการประกอบพิธีนะครับทางศาสนา3ศาสนาคือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับขณะที่นักประดาน้ำก็จะนำพวงมาลัยโลหะนะครับไปวางที่อนุสรณ์สถานใต้น้ำบริเวณที่หน้าอ่าวเกาะพีพีครับซึ่งก็จะมีตอนนั้นนะฮะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิกว่า 722 คนแล้วก็ยังมีผู้สูญหายอยู่นะครับ587 คนด้วยกันนะครับ